ส่ตะไคร้มะกรูดใบโหระพาใส่หอยแมลงภู่ใส่หมึกใส่กุ้งเข้าไปปิดฝานึ่งไว้ให้สุกแล้วเสร็จแล้วทะเลนึ่งรวมมิตร